สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะเพื่อนๆวันนี้แม่ค้ารถพ่วงพวงก็ยังไม่ได้ไปขายกับข้าวนะคะ ก็หยุดศุกร์เสาร์นะคะหยุด2 วันก็เลยยังไม่ได้ไปขายกับข้าวนะคะวันนี้อยู่บ้านมากินกาแฟรอบเช้าด้วยกันนะคะกาแฟดำใส่ดอกอัญชันด้วยนะคะเพื่อนๆมารับประทานกาแฟด้วยกันนะคะสดชื่นยามเช้าด้วยกาแฟดำเพื่อสุขภาพนะคะพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะคุณลูกค้าพรุ่งนี้ก็ไปขายกับข้าวตามปกตินะคะคลิปนี้ก็เอากาแฟดอกอัญชันมาฝากเพื่อนๆนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะสวัสดีค่ะ